อากาศร้อนๆแบบนี้มันต้องใช้ปืนเย็นๆฮะต้องนี่เลย UMP หรือว่า Striker 45 หนึ่งใน SMG ที่ใช้ง่ายมากเรทออฟไฟต่ำคุมรีคอยสบายๆที่ผมชอบเลยคือปืนตัวนี้ใช้กระสุนน้ำแข็งครับศัตรูโดนยิงตรงไหนเรียกได้ว่ากรอบโดนน้ำแข็งกัดจนแตกเป็นผงยิ่งเวลายิงหัวแล้วนะโอ้โหแตกตุ๊บสะใจมากแต่งดีๆแล้วเนี่ยใช้โคตรง่ายฮะผมแนะนำใส่กลิปมือบวกฮิปไฟใส่เลเซอร์บวกฮิปไฟโอ้โหแบบลากยิงแบบแทบไม่ต้องเล็งเลยฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนี่โอ้นี่ฮะไม่ต้องยกปืนขึ้นมาเล็งนี่ลากปาดไปปื้บหัวมันแตกปั๊ดนี่เลยนี่โอ้โห